สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับสำหรับ FC เตาดินไร้ควันนะครับ วันนี้จริงๆแล้วผมว่าจะ ไม่อัดคลิปอะไรสักอย่างนะวันนี้นะครับเพราะก็ได้ไปเดินรอบๆบ้านคุณแม่นะครับ คือญาติเขาก็มีหลายคนนะครับหลายพื้นที่ที่ว่าร่วมฉลองปีใหม่ผมมาแชร์นิดนึงนะวันนี้มันไม่ได้แชร์เรื่องเตาแล้วกันนะครับเตานี้เพอร์เฟกต์แล้วนะครับเตาโมเดลผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะเป็นแท็กอะไรโมเดลวันเหรอ นะอยากจะมีอะไรเสริมศักยภาพเขาหน่อยนะครับตัวนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่77เซนติเมตรนะครับแล้วก็ส่วนสูง20เซนนะครับวันนี้จะมาแชร์เรื่องชีวิตนะแต่ปกตินะคลิปของผมนี่ถ้าเกิดแชร์เรื่องพวกนี้ ไม่ค่อยมียอดวิวสงสัยคอนเทนต์ไม่ดีนะฮะจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญระหว่างกับมนุษย์มากนะคำว่าไลฟ์นะครับไลฟ์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละชาตินี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับความแตกต่างมันอยู่ที่cultureอยู่ที่วัฒนธรรมของแต่ละชาติหรือเปล่านะผมก็พยายามค้นหาตรงนี้นะครับมาดูจากชีวิตเรานี่แหละนะแล้วเมื่อคืนก็ได้ไปได้ดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับชีวิตไม่เล่าดีกว่าเรื่องหนังเนาะนะครับยกตัวอย่างนะถ้ายกตัวอย่างเตากับชีวิตเราแล้วกันนะครับเตาไร้ควันเนี่ย คุณเคยตั้งคำถามตัวเองไหมครับว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับมันก็มีหลายคนเนาะที่เขาก็มีคลิปบางคลิปแหละเขาบอกเขาถามแหละว่าแต่ให้รู้จักตัวเองนะว่าวันหนึ่งที่เราจะมีคำถามว่าเกิดมาทำไมวะเนี่ยนะครับในวันนั้นอาจจะเกิดปัญหาเกิดอะไรแล้วแต่นะเหมือนกับเตาดินเราไร้ควันเราเนี่ยแหละนะครับอันนี้คือไอเดียผมนะผมยกตัวอย่างกว่าที่จะมาถึงวันเนี้ยเขาเก็บก่อประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับร่วมตัวนี้น่าจะเกือบ2 ปีนะผมไม่ได้ให้เทียบระยะเวลานะครับความแตกต่างของการดำเนินชีวิตเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยนะในกรณีของแต่ละคนมีความแตกต่างตรงนี้อยู่แล้วนะครับมันก็จะมีทั้งมุ่งหวังเรื่องนั้นเรื่องนี้ความอยากเป็นนั่นเป็นนี่นะครับที่มาผูกพันกับเตาเราเนี่ยไม่ใช่อะไรผมให้มองไงในกรณีถ้าเนี่ยก็คือผมเริ่มเผาเตาดินนะเริ่มเมื่อประมาณปลายเดือนกุมภาปีที่แล้วนะครับแล้วเนี่ยเกือบปีละนะตัวนี้ก็คือเขาอยู่ประมาณที่10 เดือนนะครับ10 เดือนตรงเนี้ยเขาก็สั่งสมอะไรมานะครับในตัวเขานะไม่รวมผมอะ เดี๋ยวหาว่าผมบ้าอีกนะก็เนี่ยครับก็คืออย่างคนเหมือนกันนะครับผมเริ่มมาถามตัวเองว่ามึงเกิดมาทำไมวะเมื่อตอนสักอายุ45มั้งครับตอนนั้นก็คือผมไม่ใช่อะไรก็เริ่มมามองตัวเองแหละว่ามันมีปัญหาเยอะแยะมากมายทั้งปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องพ่อแม่พี่น้องปัญหาเรื่องสังคมที่ความเป็นอยู่ที่เราอยู่กับเขาอยู่กับไม่ใช่อยู่กับคนรอบข้างนะแล้วก็ได้มาค้นหาไงว่ามันเกิดมาทำไมนะครับนั่นแหละก็เลยกำหนดทิศทางตัวเองนิดนึงก็คือตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งกูต้องทำอะไรเป็นแก่นสารสักอย่างหนึ่งของตัวกูนะครับผมก็เลยมาเริ่มนวัตกรรมเรียกนี่ตัวผมบัญญัติขึ้นเองนะ
ผมเรียกว่ามันเป็นนวัตกรรมของผมนะครับพัฒนาด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่พึ่งพาผู้อื่นนะเราก็พึ่งพาผู้อื่นที่เขามีความรู้ตรงนั้นนะแล้วเอามาดัดแปลงแก้ไขปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่นะที่มันจนมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้นี่เรื่องเตาของผมนี่ก็คือผมมีความพอใจแล้วนะครับทั้งเรื่องปัญหาการเผาถ่านแรกๆที่ผมมีปัญหาในการเผาถ่านนี่คือที่เริ่มเผาถ่านนะถังซุปเปอร์ซันก็เหมือนกันปัญหาทุกอย่างเลยก็คือเกิดจากไม้สดตรงนั้นตรงนี้ไม้นั่นไม้นี่ไม่แต่เราดันเรียนมาเหมือนเรียนจากปลายนะฮะจากปลายเหตุมาต้นเหตุเราไม่ได้ว่าไม้สดมันคืออะไรติดเร็วไหมอะไรไหมอุณหภูมิเท่าไหร่ไม้แต่ละชนิดแตกต่างกันตรงไหนเซลลูโลสแต่ละอย่างมีสารประกอบอะไรมั่งอะไรเงี้ยเราไม่ไปค้นตรงนั้นแล้วทุกวันนี้โลกของการสื่อสารเนี่ยมันก้าวหน้ามากนะครับแต่ไม่ทำนะครับก็หมกมุ่นอยู่กับตัวเองนี่แหละแล้วก็ทำไปเรื่อยๆก็ไปดูคนนั้นที่ดูไปคือเปิดวิชั่นจริงแต่ไปเปิดกับคนที่เขาก็อาจจะมีปัญหาเหมือนเราก็ได้เห็นว่าเผาถ่านมาสัก40 ปีเงี้ยเขาก็ยังต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาเก็บไว้ในใจเขาแต่เขาไม่บอกเราแต่เราดันอยากไปเรียนรู้ตรงนั้นนะผมก็เลยมาวันนี้ก็ได้มาแชร์คือว่าจะหาอะไรสคริปต์นะบอกเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะมันก็อยู่ที่ว่าคนที่จะตั้งเป้าหมายเนี่ยมันคืออะไรผมตั้งเป้าหมายเตาดินของผมก็คือว่าเตาดินตอนแรกช่องผมไม่ได้ชื่อนี้นะเพราะว่าผมก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่อง YouTube ว่าต้องตั้งชื่อช่องยังไงมีผลอะไรกับตัวช่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้รู้แล้วก็ไม่สนใจได้ไม่ได้ไม่ผ่านก็เรื่องมันอะไรเงี้ยผมคิดงั้นครับแต่พอดีก็ได้มาเรียนรู้หลายๆอย่างอัลกอริทึมของ youtube.com เนี่ยนะครับอัลกอริทึมคืออะไรเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปเปิดหาเอาเองนะอัลกอริทึมนะครับก็ไม่แตกต่างกับเมตาบริซึมของร่างกายเงี้ยก็ทำให้มันทันสมัยขึ้นนะผมไม่ได้บัญญัตินะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องเจนนู่นเจนนี่เจนเพราะว่าทุกเจนนะมันก็มีชีวิตอยู่ในโลกนี้มาตั้งนานแล้วมันก็มีทุกรูปแบบนะครับก็เหมือนคนโบราณก็ต้องมีเด็กมีคนวัยหนุ่มสาวมีวัยเจริญพันธุ์มีวัยทำงานแล้วก็มีวัยปลดเกษียณมีวัยแก่ชราเงี้ยมีทุกยุคทุกสมัยครับแล้วผมก็มาดูอะไรบางอย่างเนี่ยคือที่พี่พูดโยงเกี่ยวกับเตาเราเนี่ยคือเขาก็เห็นไหมเขาก็มีอะไรที่ถ้าอยู่กับที่เนี่ยเตาตัวนี้ก็เป็นเตาธรรมดาครับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะที่ผมพูดนี่คือเรื่องคือกำหนดเป้าหมายแน่นอนของชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเป็นรีเจนเป็นอะไรนะครับไม่ต้องไปเป็นตำนานเป็นนู่นเป็นนี่อะไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายคุณก็ดับไปแต่ว่าก็ได้เผยแผ่ความรู้อะไรตรงเนี้ยตอนที่คุณมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณทำหน่อยเผยแพร่ไปก็มีคนรู้ทำตามก็ได้อะไรถ้ามีคนที่เป็นรุ่นน้องผมเนี้ยสมมุติว่าคุณอายุสัก35 ปีเงี้ยเป็นน้องผม15 ปีก็เผยแพร่ก็ดีละมีภาษีดีกว่าผมนึกว่า15 ปีที่คุณมีชีวิตอยู่เนี่ยที่แตกต่างกับผมเนี่ยก็สามารถที่จะเผยแพร่ได้นานกว่าผมแต่ก็ไม่สำคัญตรงนั้นก็ไม่ใช่นะหมายถึงว่า35 ปีก็อาจจะไปก่อนผมก็ได้นะครับหรือตอนนี้ผม50ที่ผมบอกว่าอีก20 ปีผม70เนี่ยผมก็เผยแพร่ให้กับบรรดาเพื่อนๆต่างๆเนี่ยก็คือมันก็ได้แค่ที่กำหนดไว้นะว่า20 ปีแต่อาจจะไปก่อนหรือไปหลังก็ได้เงี้ยเราไม่รู้ไงนะครับอันนั้นคือเรื่องที่เราความมีชีวิตของเรานะครับแต่เรื่องตำนานเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ไม่เกิดตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถึงวันนั้นเขาอาจจะมีวิวัฒนาการที่เก่งกว่านี้ก็ได้นะครับมีคนที่เรียนรู้แล้วก็ไปได้ไกลกว่าเราเขาเอามาเผยแพร่กันเขาก็ต้องไปดูคนนั้นมีประสิทธิภาพดีกว่ามีอะไรดีกว่านะครับทั้งเซฟคอร์สเซฟนู่นเซฟนี่อะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปเรียนรู้จากตรงนั้นมันก็เป็นอะไรที่แค่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับแต่ว่าก็เพียงแต่ว่าตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยทำอะไรให้มันเป็นเป้าหมายของเราหน่อยนะครับในชีวิตเราเกือบ10 นาทีแล้ว
วันนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้แล้วกันนะผมจะตั้งชื่อว่าคลิปว่าต้นกำเนิดนะต้นกำเนิดเตาดินแล้วกันเนาะจะได้มีคอนเทนต์ที่น่าเซิร์ชหน่อยนะครับเอ็นจินเซิร์ชเขาจะได้มองเห็นว่านะถ้าเอาเรื่องชีวิตเลยเนี่ยผมว่ามันก็มีคนเข้ามาดูน้อยอีกแหละนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือตอนนี้ก็คือเรื่องเตาเราเนี่ยปัญหาเรื่องไม่มีละ ไม่มีผมว่าแทบจะคอมพลีทหมายถึงว่าคอมพลีทในวัตถุผสมผมนะทั้งไม้แก่ไม้อ่อนไม้ความชื้นสูงความชื้นต่ำอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถที่จะเผาได้เป็นถ่านได้แล้วก็เป็นถ่านกำมันนะโดยที่มีเป็นแท่งๆอยู่พอดีผมไปบรรจุหมดแล้วนะได้4 กระสอบที่ว่าเผาเทสมาตั้งแต่แบตที่ทำมาเนี่ยเตานี้นะ77 เซนเนี่ยน่าจะร่วม10 กว่ากระสอบแล้วฮะน่าจะ15แล้วมั้งนะจำผิดนะครับไอ้ตรงนี้คือไม่ต้องไปตีว่ามันราคาเท่านั้นนี่แต่ว่าผมมองว่าเขาให้ความรู้อะไรเรานะแล้วก็อย่างนึงคือเราไม่ติดปัญหาอะไรแล้วถ้าเพื่อนๆใครที่มีไอเดียดีๆเทสแล้วมีอะไรที่ดีกว่าเนี่ยนะครับเราก็มาเสริมเข้ามาได้นะครับให้เพื่อนๆรู้กันไปนะแล้วอย่างหนึ่งคือผมเห็นด้วยกับนวัตกรรมตรงนี้ก็คือว่าถ้าพัฒนาขึ้นนะครับสมมติว่าคุณเผาถ่านได้ดีมากเลยเนี่ยแล้วคุณทำถ่านได้รวดเร็วมาก5 นาทีเสร็จเงี้ยนะครับคุณก็ยังขายถ่านกันได้นะถ่านในตลาดเนี่ยมันยังขาดกันเยอะนะทั่วโลกนะครับไม่ต้องว่าในแต่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับทุกชาติตอนนี้เขาต้องการถ่านที่ให้พลังงานแล้วก็ถ่านที่ให้เรื่องเฮลตี้คือเอาไปทำเครื่องสำอางเครื่องดูดฝุ่นอะไรเครื่องดูดกินนะในตู้เย็นในห้องนอนอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับที่จะต่อยอดผลิตภัณฑ์เรานะครับไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลเหมือนคนสมัยก่อนคือว่าเดี๋ยวแม่งเผาถ่านเป็นเดี๋ยวกูไม่ได้ขายเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับในเมื่อคุณผลิตถ่านได้เต็มที่เนี่ยวันละผมให้เลยวันละ2 ตันเนี่ยคุณผลิตได้วันละ3 ตันก็ได้10 ตันก็ได้10 ตันเนี่ยยังไงก็เหลือฮะนะครับถ้าให้เพื่อนผลิตได้อีกคนละ10 ตัน10 ตัน10 ตันก็ยังไงก็ไม่เหลือนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันปรับปรุงดินได้ด้วยนะครับบางประเทศนี่ถมเป็นเมืองเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เนาะนะครับเรามีอะไรเราก็เผยแพร่ให้เพื่อนรู้แล้วก็เข้าใจหลักการในการทำให้มันเร็วให้มันดีนะครับไปด้วยกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ